เจริญธรรมยามค่ำคืนเนาะกลับมาพบกันเช่นเคยนะกลับมาพบปะพูดคุยกันเนาะตามกำลังสติปัญญานะความสามารถเมื่อกี้ก็มีเรื่องค้างอยู่ที่กำลังนั่งสนทนากันอยู่เรื่องการปฏิบัติธรรมของเรามันไม่มีภาษาไม่มีคำพูดนะเราไม่เคยศึกษามาก่อนธรรมะมันก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรนะไม่ว่าไม่รู้จะพูดอะไรนะครูบาฉายถามว่าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เป็นยังไงวะจักแล้วสันไม่รู้จักชื่อแล้วปฏิบัติยังไงล่ะว่างั้นเราก็เอาลมหายใจเข้าพุทธลมหายใจออกโทหายใจเข้าพุทธหายใจออกโททำอย่างนี้ไปเรื่อยๆพุทโธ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 สักพักหนึ่งมันก็ว่านี่นานมากแล้วนะว่าเราก็เลยลืมตาขึ้นมา5 นาทีเราก็เลยเอาใหม่พุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งขาตึงก้นร้อนเราทำชั่วมานานเราเป็นคนดีกับเขาไม่ได้หรอกมันว่าลืมตาขึ้นมาดู10 นาทีใครกันมาบอกเราการปฏิบัติธรรมมันอาศัยเงื่อนก็คือสิ่งที่เรารู้แล้วมันติดอยู่นะความรู้ของเราตอนนั้นยังไม่มีความรู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคือธรรมะนะเพียงแค่สงสัยเรื่องความสุขนะสงสัยเรื่องความสุขนะไม่เคยรู้จักความสุขเลยนะเคยไปเที่ยวอยู่นะโรงหนังโรงละครโรงสุราแต่มันเหมือนกับแค่หลอกตัวเองเฉยๆหลอกว่าตัวเองมีความสุขเฉยๆแต่ไม่รู้จักความสุขจริงๆมันไม่ถึงใจนะแต่พอมาสังเกตดูใจของเรามาเฝ้าสังเกตดูใจของเราที่มันติดอยู่นี่ต่างหากเราบวชอยู่นะแต่ว่าทำไมเราถึงไปเที่ยวอยู่ที่สถานที่ที่เราเคยไปเที่ยวอยู่เราตั้งใจจะบวชแค่พรรษาเดียวก็นั่งนอนดูเดี๋ยวเราก็สึกแล้วเดี๋ยวเราก็ได้กลับไปเที่ยวแล้วเหมือนเดิมแล้วใจนะแต่ว่าตัวอยู่วัดแต่ว่าความรู้นี้เที่ยวไปที่เราเคยไปเที่ยวนะกลับมารู้สึกนี่เรามาบวชไม่ใช่เหรอบางกันก็มารู้สึกตัวเข้ากับปัจจุบันทำความรู้สึกตัวเข้ามาสู่กับปัจจุบันก็คือร่างกายเราอยู่ไหนความรู้ก็มารู้ให้ทันกับปัจจุบันนะพอเริ่มรู้ปัจจุบันชัดขึ้นเรื่องราวต่างๆในอดีตมันก็ปรากฏนะกรรมต่างๆที่เราเคยทำให้พ่อแม่เสียใจนะจดหมายส่งมาถึงพ่อกับแม่เสียใจลูกไม่ถึงโรงเรียนคุณครูก็เลยเขียนจดหมายไปหาพ่อกับแม่ก็เสียใจมากแม่ร้องไห้ว่าทำไมลูกเราเป็นอย่างนี้เราก็ไม่รู้เนี่ยว่าทำไมต้องเสียใจขนาดนั้นแค่ไม่อยากไปโรงเรียนเฉยๆนะแม้แต่ตอนเด็กๆก็เห็นตัวเองนะตอนเด็กๆนะการเข้าห้องน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่น่าอายมาก
เพื่อนมันชอบล้อกันเดินเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำมาใช่ไหมไปขี้มาใช่ไหมเราก็เลยไม่กล้าเข้าห้องน้ำมันเป็นเรื่องที่น่าอายมากเราก็เลยนิ่งไว้คุณครูก็เลยถามว่าทำไมไม่บอกครูขี้ใส่กางเกงไม่ก็เราเข้าใจว่าเรานิ่งแล้วนะไม่มีใครรู้แมงวันมันตอมก็กินมันเหม็นว่างั้นเถอะคุณครูก็ทำไมไม่บอกครูว่างั้นปวดขี้ทำไมไม่บอกครูบอกไม่ได้เพื่อนมันจะรอการเข้าห้องน้ำเป็นเรื่องที่น่าอายมากนะเราก็เลยไม่เข้าห้องน้ำนะใส่รองเท้าบาจาก็เห็นนะจนไปเห็นแม่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะถามแต่เรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาแม่ก็พูดดีๆพูดแล้วสักพักแม่ก็แม่มีอารมณ์นะโมโหแม่นี่อะไรอันนี้แมวลูกแม่นี่อะไรเอ้าแมวลูกแม่นี่อะไรแมวมันไปเห็นเรื่องราวก่อนที่จะจำความได้นะเห็นความลำบากของพ่อกับแม่ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนเราก็เลยรู้ว่าโอ้ที่ว่าเราไม่รู้จักความสุขเพราะว่าใจที่มันบอดนี่เองคือเราไม่เคยเห็นอกเห็นใจคนอื่นเลยเราแสวงหาทรัพย์มาก็เพื่อสนองตัณหาของตัวเองอย่างเดียวไปเที่ยวโรงหนังโรงละครโรงสุราก็ไปแต่ก็รู้สึกเหมือนตัวอยู่คนเดียวอีกเพราะว่าเราไม่เคยเห็นใจใครเลยเรียกว่าอยากบาปหนาด้วยว่างั้นเถอะเป็นคนหยาบเป็นคนบาปเป็นคนหนาพร้อมนะแต่เข้าใจเพราะความลำเอียงว่าเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดีมันไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองนะไม่สามารถเปิดใจเรียนรู้แม้แต่พ่อกับแม่พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ไม่สามารถรับฟังได้นะคุณครูจะพูดเนี่ยก็ไม่ฟังไม่เคยฟังใครเลยคือใจที่มันมืดบอดเนี่ยมันไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้เลยนะหรือว่าความบอดหรือว่าความมืดมันปกคลุมเราพอเราไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้มันก็เลยเป็นใจที่บอดแม้ว่าเราจะมีทรัพย์ก็ตามมันก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างมีความกังวลเดี๋ยวไปเที่ยวก็คงจะดีพอไปเที่ยวก็เหมือนเดิมก็ยังกังวลใจอยู่ท่ามกลางเพื่อนก็รู้สึกเหมือนตัวคนเดียวอยู่อย่างนี้ก็เลยไม่รู้ว่าความสุขคืออะไรเคยมีครั้งหนึ่งลืมตาขึ้นมาตอนนั้นยังไม่ได้บวชนะปกติไปเที่ยวปาร์ตี้ตลอดเอาปาร์ตี้เป็นความสุขไปปาร์ตี้ตลอดแต่มันมีอยู่ช่วงขณะหนึ่งที่มองไปเห็นใบไม้กับแสงแดดกระทบกันแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขตาไปเห็นแสงแดดกับต้นไม้กระทบกันนะรู้สึกว่ามีความสุขเป็นความรู้สึกครั้งแรกที่รู้สึกว่ามันสบายใจแต่หลังจากที่ลืมตาก็โมโหตัวเองว่าตื่นมาทำไมคือแม้แต่ตื่นมาเนี่ยก็เข้าใจว่าทุกข์เป็นทุกข์แค่ลืมตาขึ้นมาเนี่ยก็ว่าทุกข์แล้วทุกข์ความสุขที่เห็นใกล้เข้ามาก็เป็นธรรมชาติที่ห้อมล้อมอยู่ธรรมชาติที่สงบระงับแต่มันยังเป็นภายนอกอยู่พอเราได้มาศึกษาภายในมันกลับประจักษ์ขึ้นอยู่ภายในตัวเราคือสิ่งที่เราแสวงหามาตลอดชีวิตอ่ะมันเหมือนกับว่าเราหลงทางมานานคือเราพยายามจะแสวงหาบ้านที่อบอุ่น
ที่ปราศจากความกังวลที่วางลงได้จริงๆแต่เราไปหาอยู่ข้างนอกโรงหนังโรงละครโรงสุราน้ำตกภูเขาทะเลไปแล้วมันก็ยังไม่ถึงว่างั้นเถอะไม่ถึงไปถึงแค่ความสงบของธรรมชาติแต่พอเราหันกลับมาเรียนรู้ภายในนะมันกลับประจักษ์ขึ้นอยู่ภายในว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีมันประจักษ์ด้วยตัวเองนะความรู้สึกนี่มันเหมือนกับว่าเราหลงทางจากบ้านมานานนะโอ้ยนี่เราไปอยู่ไหนมาพระพุทธเจ้าท่านชี้เข้ามาว่าอยู่ภายในนะทางสายเอกนะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเราไม่เคยรู้จักเลยแต่แค่เรามาเรียนรู้ในความรู้สึกตัวกับตัวเองแล้วความรู้มันลงเข้าไปภายในน้ำตานี่มันพังลงโอ้ตายนี่เราไปอยู่ไหนมาความรู้มันเหมือนกับว่าเราหลงทางจากบ้านมานานมากทุกอย่างของความเป็นตัวเองมันก็ชัดขึ้นเรามีความรู้สึกนี้มาตั้งแต่เป็นเด็กแต่เราหาไม่เจอความเป็นอิสระจากการแข่งแย่งแข่งขันนะความเป็นอิสระจากการกระทบกระเทียบการส่อเสียดการเพ้อเจ้อการดูหมิ่นการไม่เบียดเบียนความรู้เนี่ยมันฝังแน่นอยู่ในใจเรามาตลอดแต่เราหาไม่เจอเพราะว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามสิ่งนี้ก็จะตามเราไปตลอดการแข่งแย่งแข่งขันการกระทบกระเทียบการส่อเสียดความเห็นที่ไม่ตรงกันพ่อก็มีความเห็นอย่างหนึ่งแม่ก็มีความเห็นอย่างหนึ่งลูกก็มีความเห็นออกนอกบ้านทุกคนต่างแสวงหาการเอาตัวรอดด้วยกันทั้งนั้นเลยหาไม่เจอแต่พอกลับมาอยู่กับตัวเองมันกลับประจักษ์ขึ้นโอ้สิ่งนี้เหรอคือสิ่งที่เราแสวงหามานานนะไม่มีคำคือเหนือคำบรรยายไม่มีคำพูดเหนือคำบรรยายไปเลยว่าคนที่เขาอยู่มาก่อนเราเนี่ยทำไมเขาไม่รู้จักสิ่งนี้ทั้งที่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วด้วยนะความรู้ที่พระพุทธเจ้าท่านประทานไว้ให้เป็นความรู้ที่นำพาจิตใจของสรรพสัตว์ให้เป็นอิสระจากทุกข์แต่ทำไมท่านเหล่านั้นถึงไม่รู้มันประจักษ์ขึ้นมาแต่มันไม่สามารถพูดเป็นภาษาได้ช่วงนั้นมันไม่มีภาษามันเป็นอย่างนี้นะมันไม่รู้จะพูดยังไงคำพูดมันไม่มีมันอั้นอยู่ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะอธิบายเป็นภาษายังไงนะเราก็เลยได้อยู่คนเดียวตอนนั้นคุยกับใครไม่ได้มันขัดแย้งกับโลกไปหมดเลยนะคุยกับใครไม่ได้ปรับตัวอยู่จนพ่อกับแม่เข้าใจว่าเรานี่เป็นบ้าแล้วล่ะไม่สามารถอยู่กับสังคมได้แต่ในความเป็นบ้านั้นน่ะเรารู้สึกปลอดภัยนะเรารู้สึกว่าการที่เราอยู่คนเดียวในป่าเนี่ยเราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครเราไม่ต้องไปฟังการกระทบกระเทียบการส่อเสียดการเพ้อเจ้อการดูหมิ่นจากใครนะเรามีความรู้ที่เราไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากเพียงแค่เราอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็พอแล้วแต่ในมุมมองของพ่อกับแม่กลับมองว่าลูกเราเนี่ยไปแล้วตอนนั้นท่านไม่เข้าใจความรู้ที่เกิดขึ้นท่านมองว่าการแสวงหาความมั่นคงของชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำเพราะท่านเชื่อว่าความมั่นคงมันมีแต่พอเรามองสะท้อนไว้พ่อเราเป็นทหารพอมองย้อนกลับไปเราไม่เห็นว่าท่านจะมั่นคงเลยอย่างเงี้ยท่านก็ยังมีความกังวลกับลูกยังมีความกลัวยังพึ่งไม่ได้นะแต่ความรู้มันจำกัดในสมบัตินะเพราะว่าถ้าเรามองดูรายละเอียดของการต่อสู้ของพ่อแล้วก็กว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ก็ต่อสู้
มาหนักพอสมควรกว่าลูกจะโตแต่ละคนนะจนท่านมองว่าเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับเราแล้วเนี่ยไม่ปกติคือมุมมองของพ่อท่านมองว่าการกระทบกระเทียบการส่อเสียดการเพ้อเจ้อการดูหมิ่นกันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากแต่สำหรับเราเนี่ยมันรับไม่ได้มันไม่ใช่ที่ที่เราควรอยู่คือมุมมองมันเริ่มแตกต่างด้วยความต่อสู้ของมุมมองของทัศนคติของคนที่ผ่านโลกมานานการต่อสู้การยืนหยัดอยู่การปกป้องทุกคนที่อยู่ในครอบครัวนั่นคือสัญชาตญาณของพ่อแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกเราคือไม่ให้เราทุกข์อยู่กับสิ่งเหล่านี้คือเลยออกไปคือให้พ้นจากเครื่องกังวลทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ให้พ้นจากความบีบคั้นทั้งหลายแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนที่จะสามารถรองรับได้คือคนที่สมบูรณ์ด้วยความเป็นมนุษยธรรมถ้าความเป็นมนุษยธรรมไม่สมบูรณ์จะไม่สามารถรองรับกับธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ใจของคนก็เลยไม่สามารถรองรับได้ทั้งที่ธรรมะที่พระองค์ประกาศเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วความจริงมีอยู่แล้วแต่ทำไมใจของสรรพสัตว์จึงไม่สามารถรองรับได้มันเปรียบเสมือนกับหญ้าที่ยังรกอยู่แต่เราปรารถนาข้าวเราจะเอาข้าวลงไปหว่านในหญ้าที่รกมันไม่สามารถงอกงามได้ธรรมะนี่เปรียบเสมือนกับข้าวส่วนใจของเราเนี่ยมันรกลุงลังอยู่ด้วยเรื่องของอดีตเรื่องของอนาคตเรื่องของคนอื่นวกวนสับสนมืดมนอยู่กังวลอยู่หวาดกลัวหวาดไม่สู่ความเป็นปกติใจที่จะสามารถรองรับกับธรรมะได้ก็ต้องกำจัดวัชพืชนะต้องขี้คายความกังวลความเหนียวแน่นความยึดมั่นถือมั่นอัตตาความสำคัญตัวความยึดมั่นถือมั่นมันก็ค่อยขี้คายออกนะถึงจะพอเหมาะแก่การรองรับกับพระสัทธรรมแล้วว่าโอ้สมบัติของคนต่างกันนะทำให้เราเห็นความจริงเลยว่าภาพในหัวของแต่ละคนต่างกันแม่ก็มองโลกแบบหนึ่งพ่อก็มองโลกแบบหนึ่งลูกก็มองโลกแบบหนึ่งพ่อก็มองว่าการต่อสู้กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันลำบากมันอุตสาหะต่อสู้ลูกก็มองว่าโอ้พ่ออยู่ยุคเก่าแล้วพ่อสมัยใหม่แล้วนี่มันยุคไหนแล้วภาพในหัวมันไม่เหมือนกันนะเมื่อมุมมองไม่เหมือนกันความเห็นก็เลยต่างกันเมื่อความเห็นต่างกันก็เลยขัดแย้งกันด้วยความเห็นนะแต่ใครจะรู้ว่าความเห็นนี่แหละคืออัตตานะความเห็นที่เรามีต่อทุกสิ่งนี่แหละคืออัตตาคือตัวตนที่เรามีต่อทุกอย่างการปฏิบัติธรรมก็คือการทำลายอัตตาหรือว่าทำลายความเห็นที่เรามีนั่นเองสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนั้นถูกสิ่งนั้นผิดสิ่งนั้นสั้นนั้นช้านั่นเร็วมันมีตัวบงการและบังคับเราอยู่ภายในใจและเราก็เชื่อมันอย่างสนิทใจว่านี่คือมันต้องเป็นอย่างนี้แต่พอเราไปเห็นตัวที่มันบงการมันเป็นความรู้สึกตัวที่ถอยออกมาเฝ้าสังเกตดูว่าบางครั้งสิ่งที่เราเชื่อนี้น่ะมันไม่ได้ถูกทั้งหมดคนก็เลยไปเห็นความผิดของตัวเองเพราะความเชื่อผิดบางทีความเห็นเรามันก็ผิดนี่หว่าแต่มันจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่รู้สึกตัวแล้วเท่านั้นนะคนที่ยังไม่รู้สึกตัวก็จะเข้าใจว่าตัวเองดีแล้วนะมีความเพอร์เฟกต์คนอื่นผิดตัวเองถูกอยู่คนเดียวจะมองโลกแบบนั้นคือเข้าใจว่าตัวเองเพอร์เฟกต์เอามาตรฐานตัวเองไปวัดกับคนอื่นนะแต่ในความเป็นจริงแล้วมนุษย์มีทัศนคติที่ดีก็มีมนุษย์ที่มีทัศนคติแบบปานกลางก็มีมนุษย์ที่มีทัศนคติที่คับแคบก็มี
ซึ่งเราบังคับกันไม่ได้เลยเพราะการเกิดขึ้นของแต่ละคนมันแตกต่างกันนะบางคนเกิดในตระกูลของพระราชาบางคนเกิดขึ้นในตระกูลพ่อค้าประชาชนบางคนเกิดขึ้นในตระกูลยากจนข้นแค้นบางคนเกิดขึ้นท่ามกลางสลัมบางคนเกิดขึ้นที่ประเทศที่ไม่มีแม้แต่อาหารนะอย่างเช่นเอธิโอเปียบางคนเกิดขึ้นท่ามกลางสงครามเกิดขึ้นที่อิสราเอลปาเลสไตน์ก็ยังมีสงครามอยู่ยังไม่ทันโตเลยก็ฆ่าฟันน้ำมันกันอยู่ภพที่เสวยของแต่ละคนต่างกันสิ่งที่ปรากฏขึ้นในความรู้ของคนต่างกันจุดมุ่งหมายและจุดที่แสวงหาก็เลยต่างกันท่านก็ชี้มาสิ่งภพของคนอื่นไม่สำคัญเท่ากับภพของตนเองแปลว่าเราปรารถนาสิ่งไหนล่ะให้เรามองดูให้ชัดว่าเมื่อเรารู้สึกตัวขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องการอะไรคือสิ่งที่เราปรารถนาเมื่อเรารู้จักว่าเราต้องการอะไรแล้วหนทางนั้นก็จะเปิดขึ้นการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยมันก็เลยย่อลงมาจากที่เราไม่เคยศึกษาธรรมะมาก่อนเราก็เลยสนใจศึกษาไหนๆเราก็บวชแล้วในพรรษานี้เราก็เอาเต็มที่เลยแล้วกันในความคิดเรามีแค่นั้นถ้าเกิดว่าเราจะบวชตลอดชีวิตอย่างเงี้ยมันก็ยังเผื่อตายอยู่นะในความรู้สึกเดี๋ยวตายเดี๋ยวยังไม่ตายยังมีเวลาอยู่มันยังเผื่อไว้อยู่แต่ในใจมันว่าไหนโอกาสเราอาจจะมีครั้งเดียวในชีวิตนี่แหละเราก็เลยทุ่มลงไปเลยทำลงไปทำแบบโง่ๆนี่แหละนะพอลงมือทำแล้วทำไมสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยมันจริงจังเลยไม่สามารถหาคำคัดค้านต้านทานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เลยคือค้านไม่ได้เลยจริงจนตอบว่าแล้วเราจะอยู่ยังไงล่ะคือมันกลับไปอยู่อย่างเดิมไม่ได้นะมันกลับไปอยู่อย่างเดิมไม่ได้เพราะว่าเขาตั้งหากอยู่กันได้ยังไงเมื่อก่อนเราจะไปเป็นพระได้ยังไงการออกบวชเป็นเรื่องของความจนต่อของชีวิตไม่ใช่เหรอเราจะไปบวชยังไงจะไปอยู่ยังไงจะไปกินยังไงจะไปนอนยังไงก่อนบวชพอบวชแล้วเราจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะจนต่อกลับไปไม่ได้นะพอกลับไปไม่ได้เสร็จปุ๊บก็ได้แต่อยู่คนเดียวนะนั่งอยู่คนเดียวพูดกับใครก็ไม่รู้เรื่องพูดไม่เป็นภาษาพูดไม่เป็นภาษาไม่มีภาษาพูดนะก็มีช่วงอยู่คนเดียวที่ถ้ำนมผาแล้วก็ที่กาฬสินธุ์ก็เคยไปเที่ยวภาวนาอยู่คือเราอยากจะไปเรียนรู้ประสบการณ์ก็คือเราไม่เคยมีความรู้เรื่องพวกนี้เลยออกไปเจอเรื่องพิสดารมากมายเลยนะคนคือพระคือจะพอดูได้ก็อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์มันมีอยู่แต่พอออกมาจากครูบาอาจารย์ไปแล้วเนี่ยไม่มีแล้วเคยเจอเขาพายเขาเรียกแหวดักนกพายแหวดักนกก็ถามแล้วว่าเป็นยังไงบ้างทุดงได้เงินเยอะไหมเขาว่าเราก็เลยว่าบุญมีจริงๆนะบาปมีจริงๆนะพระพุทธเจ้ามีจริงๆนะพระอรหันต์มีจริงๆนะรีบเดินไปเลยพูดถึงคือการออกบวชในยุคของพวกเราเนี่ยมันจำเป็นที่เราต้องรู้ตามความจริงในยุคของพวกเราเนี่ยบวชเลี้ยงชีพเนี่ยก็เยอะหลายคนมีความคาดหมายอยู่ในใจว่าทำไมพระไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้พระต้องประพฤติอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอคือเราต้องรู้ความจริงก่อนว่าจุดมุ่งหมายของคนต่างกันนะบางคนเนี่ยบวชแก้บนบวชแล้วก็รอวันศึกไม่ได้สนใจศึกษาอะไรนะบางคนเนี่ยบวชเรียนบวชแล้วก็
เรียนจบก็แต่งงานหางานทำบางคนบวชเลี้ยงชีพบางคนเพิ่งออกจากคุกมาไม่สามารถเลี้ยงชีพได้บางคนมีปัญหาชีวิตบางองค์แสวงหาหนทางในการพ้นทุกข์เพราะมีศรัทธาเพราะได้เจอครูบาอาจารย์บางคนบางองค์บวชเพื่อเป็นสักขีพยานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าจุดมุ่งหมายของคนต่างกันการประพฤติการปฏิบัติของคนก็เลยต่างกันไปด้วยแต่ปัญหาคือเราบังคับใครไม่ได้เราไม่สามารถบังคับใครได้เลยแม้แต่คนในบ้านเราก็บังคับไม่ได้แม้แต่ตัวเองเราก็บังคับไม่ได้แต่ความคุ้นชินของอัตตาเราจะเข้าไปควบคุมทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอเราก็เลยคุ้นชินกับความเชื่อของตัวเองที่มีต่อโลกนะแต่พอเรามาศึกษาเมื่อเราเริ่มรู้สึกตัวปุ๊บเราจะเริ่มไม่ยุ่งกับคนอื่นเมื่อไรที่เรามีกำลังสติขึ้นมาจริงๆแล้วลูกเราก็จะเว้นคนอื่นอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราจะเว้นออกแล้วเราจะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นเวลาที่เราอยู่กับตัวเองมากขึ้นนี่แหละความรู้มันจะคมชัดรายละเอียดของความรู้สิ่งที่ไม่เคยเห็นมันก็จะได้เห็นความรู้ที่มันรอบชัดมันจะเห็นชัดขึ้นถ้าเรียกว่าสันโดษความสันโดษทำให้ความรู้เนี่ยมันจะน้อมนำลงสู่ความสงบนะกรรมฝ่ายนี้มันจะเกื้อกูลกันความสันโดษคือความยินดีพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองเป็นไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่เทียบเราก็ได้ไปหลายที่อยู่นะกาฬสินธุ์ก็ไปที่เราเคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะเกาะอาดังเราก็ไปดูย้อนกลับไปดูนครศรีธรรมราชก็ยังเป็นคนที่ยังมีวัยหนุ่มอยู่ก็ต้องการประสบการณ์ก็เลยไปดูเดินทางไปดูนะภาคใต้ก็ไปนะกาฬสินธุ์ก็ไปแต่ไปทุกที่มันก็มีเหตุนั่นแหละไปเรียนรู้ไปดูแต่ละที่ก็มีคนแก่เหมือนกันมีคนเจ็บไข้เหมือนกันมีคนตายเหมือนกันไปที่ไหนก็มีทัศนคติที่ดีก็มีทัศนคติที่แย่ก็มีเห็นแก่ตัวก็มีเสียสละก็มีเหมือนกันไม่ได้จำกัดเลยว่าภาคไหนนะภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานไม่ได้จำกัดโอ้กิเลสเป็นสากล อำนาจของกิเลสเนี่ยเป็นสากลหันกลับมาเฝ้าดูใจตัวเองอยู่เรียนรู้จนมารู้จักกับหลวงตา ไปเจอหลวงตาตอนนั้นอยู่ที่เพชรบูรณ์เปรี้ยวเนี่ยเป็นคนขายยาเภสัชเปิดร้านขายยาอยู่ที่เกาะเต่าเปรี้ยวนี่ลูกเสียเปรี้ยวไม่มีที่พึ่งก็เลยนิมนต์เราไปจำพรรษาอยู่ที่เกาะเต่าพอไปที่เกาะเต่าเราก็สอนหัดในเทคนิคที่เราเคยปฏิบัติได้ผลนี่แหละแต่ว่าสภาวะเขายังไม่พร้อมเราก็เลยหาครูบาอาจารย์ให้หาครูบาหาของครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้เปิดให้เขาฟังก็ไปเจอหลวงตานี่แหละก็ไปเปิดหลวงตาให้เปรี้ยวฟังนะเขาก็ขำกัน พระอะไรพูดอย่างนี้พระอะไรวะพูดอย่างนี้นะเราว่าฟังดีๆนะมันมีเงื่อนอยู่ในนั้นท่านไม่ได้พูดเฉยๆนะมันมีเงื่อนซ่อนอยู่ในสิ่งที่ท่านพูดก็ต้องหาอุบายให้เขาหาครูบาอาจารย์ให้เขาก็เลยได้รู้จักกันกับหลวงตาเปรี้ยวได้นิมนต์หลวงตาไปที่บ้านแล้วก็เลยทราบข่าวว่านิมนต์หลวงตาก็เลยนิมนต์หลวงตาไปที่ถ้ำนมผาพอหลวงตาไปถ้ำนมผาเราเปิดหลวงตาให้ครูบาฉายฟังครูบาฉายโอ้ย เห็นกันว่ามันสิตีกันวะครูบาฉายกับหลวงตาศิลป์เราก็บอกทุกคนนะประมาทไม่ได้คือเราไม่รู้ข้างในท่านนะถ้ารู้เนี่ยจะรู้ว่างดงามหลวงตานี่
งดงามมากภายในนะก็แต่ข้างนอกเนี่ยคนไม่รู้นะเราเราก็พูดเรื่องนี้แหละ ให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ที่นั่นฟังเพราะคนตอนนั้นยังไม่รู้จักหลวงตาไม่รู้จักเราก็บอกว่าอย่าไปประมาทท่านนะผ้าคีริ้วห่อทอง นี่แหละว่างั้นทีนี้ก็เลยได้รู้จักกัน จนหลายเดือนอยู่เหมือนกันหลวงตาท่านก็บอกให้เราไลฟ์สด เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะโดยนิสัยแล้วไม่ค่อยพูดแล้วไม่มีภาษาพูดนะพูดไม่เป็นนิสัย ก็เขาเรียกว่าเอาตามที่เท่าที่ได้ว่างั้นเถอะก็เอาเท่าที่ได้ว่างั้นเถอะหลวงตาก็ให้พูด ก็แล้วแต่หลวงตาแล้วว่างั้นมันจะเป็นประโยชน์ ท่านพูดถึงเรื่องว่าหลวงตามหาบัวมีใครในยุคนี้ประกาศตนว่าเป็นพระอรหันต์ท่านพูดเรื่องนี้หลวงตามหาบัวเนี่ยทำไมท่านจะไม่รู้ว่ามันจะเผชิญกับอะไรบ้างการประกาศตนว่าเป็นพระอรหันต์เนี่ยมีใครกล้าเหมือนท่านเสียสละมากนะท่านว่าอย่างนี้ถ้าท่านไม่เสียสละขนาดนั้นแล้วจะไม่มีใครรู้จักเลยว่าสิ่งนี้ยังคงมีอยู่เราก็เลยแบบก็เอาตามกำลังเท่าที่ได้แล้วกันแล้วก็พูดไปก็เลยได้ไลฟ์สดนะได้ไลฟ์สดถ้าจะพูดถึงมันขัดแย้งต่อครูบาอาจารย์รุ่นเก่าครูบาอาจารย์รุ่นเก่ามันขัดแย้งปฏิวัติเลยว่างั้นเถอะแต่มันเป็นประโยชน์ต่อโลกจริงๆทีนี้แล้วเรื่องที่พูดเขาเห็นได้เขาเรียนรู้ได้เราก็นึกว่าเราเป็นบ้าอยู่คนเดียวพอพูดไปแล้วเขาเป็นเหมือนกันกับเราแล้วคนเขาเป็นเหมือนกันกับเราได้คือเห็นเพื่อนร่วมทางเห็นคนที่เดินไปในทางเดียวกันอย่างเงี้ยเห็นมันก็มีคนแบบนี้ด้วยเหรอมันก็มีคนที่เห็นแบบนี้ด้วยเลยอย่างเงี้ยก็ค่อยๆรู้จักกันทีละคนสองคนเอาไปเอามามันก็ไม่น้อยนะเนี่ยมีคนรู้จักเยอะอยู่นะทางนี้แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครพูดด้วยนะที่คุยกันเพื่อมันเป็นเรื่องภายในปกติแล้วเรื่องเหล่านี้จะไม่ค่อยมีใครพูดคือหาฟังยากคนที่จะมาพูดเรื่องเหล่านี้เรื่องสภาวะที่หลวงตาพูดที่แม่ชีเจิ้นพูดที่ครูบาชัยเอามาพูดตีแผ่กันทุกวันนี้มันเป็นประโยชน์ต่อโลกมากนะและแบบคนที่เขาแบบไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นก็เฮ้ยมันมีอยู่นะมันเหมือนกับเมื่อก่อนมันเหมือนกับไกลมันไกลมากเลยแต่พอมารู้จักหลวงตามันเหมือนเราก็ไปได้นะเราก็ว่าเราก็พอไปได้อยู่อย่างนี้มันเหมือนกับใกล้เข้ามาคือเป็นกำลังใจนั่นเองก็ว่าเราบ้าบอคอแตกเรายังปฏิบัติได้เลยเรายังพาตัวเองกลับมาสู่ฐานได้เลยคนที่เขามีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาดมันต้องมีอยู่ตัวเนี้ยก็เลยได้ทำหน้าที่ในทุกๆวันมาพูดธรรมะวันนี้ก็มาที่หนองจอกเข้าเมืองว่างั้น มีคำถามบ้างไหมมีคำถามอะไรบ้างไหมเราอยากมีคำถามบ้างไหมถามเรื่องวิธีวางใจครับวิธีวางใจใช่ไหมมันเหมือนฐานอ่อนหรือยังไงมีฐานไหมวิธีวางใจวิธี ฐานอ่อนนั่นแหละเทคนิคของวิธีวางใจของเราใช้วิธีการเจริญอานาปานสติ16ขั้นตอนเป็นเทคนิคในการฝึกแปลว่ากำหนดลมหายใจเข้ายาวอันนี้เบื้องต้นนะหายใจเข้ายาว
หายใจออกยาวสัก5 ลมหายใจแล้วมันจะวางทุกอย่างลงโฟกัสมันมาที่ลมหายใจลองทำดูก็ได้ลองทำดูเมื่อครบ5 ลมหายใจแล้วเราลองสลับเป็นลมหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นแบบเนี้ยอันนี้เป็นเทคนิคลมหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นเมื่อสุดกำลังเรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ตั้งใหม่เมื่อสุดกำลังก็ตั้งใหม่พอเราเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ลมหายใจออกทีนี้เราก็ไม่ต้องบังคับลมลองสังเกตดูตอนที่เราไม่ต้องบังคับลมนี่แหละคือทิ้งลมไปเลยไม่ต้องบังคับหลายคนจะเห็นการตั้งฐานของความรู้ที่มันตั้งเด่นขึ้นมาแต่เนี่ยมันต้องทำในเวลาที่เราคลายความกังวลก็คืออยู่สถานที่ที่สงบสงัดที่พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องไปสู่เรือนว่างไปสู่ป่าไปสู่ถ้ำเงื่อมผาสถานที่ที่สัปปายะตั้งกายให้ตรงดำรงสติเฉพาะหน้ากำหนดลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโทเรียกว่าการเจริญอานาปานสติ16 ขั้นตอนพอเราหายใจมันก็จะเริ่มรู้ทีนี้เมื่อที่เราวางลมหายใจแล้วเราจะเห็นความสงบระงับของสังขารเราจะเห็นเลยว่าใจมันลงถึงฐานมันจะเหมือนว่าเรางงแต่มันอยู่ได้มันมีฐานที่ตั้งของมันตรงนี้แล้วก็เรียนรู้กับการอยู่ตรงนี้ไปก่อนทีนี้เมื่อเรารู้จักเทคนิคการวางใจตรงนี้แล้วเราสามารถน้อมนำวิธีการวางใจเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยคือเราสามารถปฏิบัติได้ในทุกๆอิริยาบถแต่เราต้องรู้ก่อนว่าใจเรามันวางยังไงตรงนี้สำคัญถ้าเราไม่รู้จักเทคนิคการวางใจมันก็จะไม่เข้าใจมันจะเป็นเรื่องของความเห็นที่เรามีต่อทุกอย่างแต่มันไม่ได้มาเฝ้าสังเกตดูความรู้สึกของใจตัวเนี้ยเทคนิคการวางใจมี2 แบบนะเขาเรียกว่าการเจริญอานาปานสติแบบระบบ16 ขั้นตอนแล้วก็การเจริญอานาปานสติแบบอัตโนมัติมันมี2 วิธีคนที่ทิ้งลมไม่ได้ก็จะเป็นอยู่ตลอดทิ้งลมหายใจไม่ได้เลยจะเป็นอยู่ตลอดเวลาอันนั้นเป็นอัตโนมัติแล้วแต่คนที่ไม่รู้หลักไม่รู้จักวิธีการฝึกจำเป็นต้องใช้เทคนิคเข้ามาช่วยให้มันชัดขึ้นเมื่อความรู้ชัดขึ้นแล้วเราจะรู้ว่ามันจะเป็นอัตโนมัติได้พอใจมันเริ่มรู้แล้วมันก็จะมีความยินดีในการปฏิบัติพอมันรู้ว่าวิธีการปฏิบัติเป็นยังไงใจมันก็จะน้อมนำเรียกว่าฉันทะจะเกิดขึ้นการปฏิบัติถ้ามันเป็นอัตโนมัติแล้วยังไงก็เลิกไม่ได้ใช่แล้วถ้าเป็นอัตโนมัติแล้วมันก็จะหนีไม่พ้นคือมันจะเห็นเองคือมันจะถามใครไม่ได้เว้นแต่คนที่เป็นด้วยกันมันบางคนจะร้อนบางคนจะบีบคั้นบางคนนี่อัดแน่นบางคนนี่ตึงบางคนนี่ล็อกแน่นมันอึดอัดทีนี้อาการที่แบบภูเขามาปวดอกเนี่ยปี3 ปี10 ปีเนี่ยนั่นแหละนี่คืออาการของแค่มันเดินกับขับรถวิ่งก็ไม่ได้อันนี้ใช่ไหมใช่แล้วอาการของมันนะได้แค่รู้บังคับก็ไม่ได้จ้องก็ไม่ได้ยิ่งจ้องยิ่งบีบได้แค่รู้ได้แค่รู้จักตัวนึงได้แค่รับรู้จักแล้วก็รู้โฟกัสไม่ได้เรานี่เหมือนจะตายมันเหมือนกับเครื่องออกเหล็กที่เขาออกเหล็กเชื่อมแล้วไฟมันเจ๊เราเป็นไรวะเหมือนเขาออกเหล็กอยู่ในหัวใจเรามันเขาแต้มเหล็กอยู่อย่างนั้นเราตายคือมันหัวใจจะวายเด้อคือไม่รู้จะทำยังไงมันเป็นใหม่ๆมันไม่รู้
ตาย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 นะสุดท้ายเราไปนอนอยู่ที่กุฏิตายก็ตายไปนอนโอ้ยพร้อมแล้วคือ เดี๋ยวเขาไปหาศพอันนี้มันหาง่ายๆหน่อยที่กุฏิแล้วกัน มาที่กุฏิก็เอาตายก็ตาย ทีนี้พอเราไม่สนใจมันกับ รู้จักมันเฉยๆแต่มันเป็นอยู่นะอาการภายในเป็นอยู่เหมือนเดิมตลอดแต่เฝ้าเรียนรู้ความสังเกตเฉยๆเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นเฉยๆตัวนี้แค่รับรู้จากมันเฉยๆอาการของแต่ละคนต่างกันตัวนี้ยิ่งเข้าใกล้ครูบาอาจารย์มันก็จะเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะแล้วคนที่ไม่เคยรู้จักสมาธิพอเข้าใกล้ครูบาอาจารย์จิตสงบก็มีเข้ามาถึงปุ๊บไม่เคยเป็นอาการนี้เลย จิตสงบเฉยเลยเป็นสมาธิขึ้นมาเฉยเลยนะบางคนทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมความคิดหายไปทำไม เตรียมคำถามมาตั้งเยอะพอมาถึงปุ๊บลืมเหมือนโดนช็อตคือมันจะมีกระแสบางอย่างที่มันคุมอยู่นะคนที่ไปถึงกระแสพลังงานตัวนี้ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรนะมันเหนือคำพูดแต่มันเป็นอาการที่มันเป็นอยู่ภายในนะมันจะอัดแน่นเต็มเปี่ยมบางคนนี่ตึงล็อกตึงหน้าผากเหมือนอะไรมาเกาะใช่หน้าผากเนี่ย เป็นอะไรวะ หรือว่าเป็นปัจจัยชนิดหนึ่งนะครับเป็นธรรมารมณ์ที่ออกมา ก็ได้มันแล้วแต่จะเรียกคือภาษาเนี่ยมันไม่รู้จะเรียกว่าอะไร คือเรื่องของภาษาเนี่ยไม่รู้จะเรียกว่ายังไงนะมันสุดวิสัยอย่างเราเนี่ยเพราะว่าจะพูดเรื่องภาษาบาลีนี่ก็เรียบร้อยเลยแหละนะไม่ได้เรียนมา จบเลยว่างั้นเถอะไม่รู้จะพูดยังไงรู้แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้รู้แต่อาการมันเป็นอย่างนี้หน้าที่เราคือรับรู้แล้วก็เฝ้าดูเฉยๆเราเคยได้ยินคำว่าเพ่งไหมเป็นยังไงอย่างเงี้ย นี่เพ่งเนี่ยเพ่งทีนี้การเพ่งเนี่ยเป็นของคนที่เป็นโทสะจริตการเพ่งเนี่ยคือเวลาที่อารมณ์มันมาเนี่ยมันจะจ้องไปแต่เราปฏิบัติให้ถึงฐานของความรู้ พอเพ่งมันก็จะผ่อนลงมากลายเป็นเฝ้าสังเกตแอบดูซ่อมเบิงจอบโปรซันดอกมันจะแบบอย่างนี้นะมันไม่ใช่จ้องคือมันจะค่อยๆผ่อนลงมาจนมาถึงรู้คือไม่ได้ดูหรอกแต่มันรู้อยู่เหมือนกันกับที่อาการที่ว่าเนี่ยอาการนี้มันยังมีอยู่แต่มันรู้อยู่ว่ามีอยู่อย่างนี้นะมันเป็นความรู้คือเราปฏิบัติเพื่อมาถึงความรู้อาศัยลมเพื่อที่จะมาถึงตัวนี้ความรู้ทีนี้เมื่อความรู้ที่สงบระงับแล้วเนี่ยจะเป็นบาดฐานของวิปัสสนาญาณวิปัสสนาญาณคืออะไรคือความรู้ที่เห็นตรงตามความจริงอะไรก็ตามที่เป็นความจริงเราจะเห็นแต่ทีเนี้ยถ้าใจเราเนี่ยมันยังไม่ลงสู่ฐานของความสงบระงับแค่เรื่องธรรมดาก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมันจะคาดเคลื่อนคาดคะเนเพราะเรื่องของความคิดมาแทรกความพอใจความเห็นทีนี้พอเราปฏิบัติไปจนถึงฐานของความสงบความรู้แล้วเนี่ยจิตที่สงบระงับเนี่ยความจริงที่พระพุทธเจ้าชี้เนี่ยเห็นได้ทุกคนใครก็ตามที่ถึงฐานรู้หมดไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยตรงนี้ถ้าเกิดอาการอย่างที่พระอาจารย์บอกที่เลยพวกเนี้ยแล้วพอรู้แล้วเรากลับมาดูลมไม่ถือเป็นการอันนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องเราไม่ได้หนีมันใช่ไหมครับก็แค่กลับมาก็เห็นมันอยู่แล้วก็ดูลมเรื่อยๆเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรสังเกตนะมันต่อต้านหรือมันยอมรับสิ่งเนี้ย
มันลงอริยสัจสี่ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันบีบคั้นเนี่ยเราต่อต้านหรือว่าเรายอมรับ ยอม เมื่อไรที่เรายอมรับได้ความทุกข์แม้จะมีอยู่มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ความทุกข์นั้นจะหมดอำนาจลงไปเลยแต่ถ้ามันฝืนคือมันไม่ยอมรับกับสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ลงเนี่ยคือสิ่งที่เราควรสังเกตเมื่อเราไม่เข้าใจมันก็จะต่อต้านอยู่อย่างนั้นจนกว่าเราจะสามารถยอมรับเมื่อเรายอมรับได้แล้วมันก็ไม่ทุกข์สิ่งนี้เราเรียนรู้เพื่อการยอมรับเมื่อเรายอมรับได้แล้วมันก็ไม่ทุกข์ตัวนี้น้อยลงกว่าบางทียอมรับจากที่ทุกข์มากก็มันก็ยังทุกข์แต่ว่าทุกข์น้อยลงเราก็จะพยายามขจัดให้มันหมดทุกข์จากตรงนี้ ใช่แล้ว ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกจากบ้านชอบเก็บตัวเองอยู่ในบ้านแล้วบางทีเราเป็นคนที่วาจาเป็นคนที่พูดตรงแล้วหนูกลัวเป็นกรรมทางวาจาก็เลยพยายามปิดวาจาพูดกับคนให้น้อยที่สุดเพราะว่าเราเป็นคนที่ถ้าใครมาพูดอะไรที่มันเกี่ยวกับจะไม่ชอบฟังเพราะเราแค่พูดของเราเนี่ยตื่นเช้ามันมาเต็มเลยแต่เราก็ว่าอ้าวเนี่ยแหละเรารู้แล้วว่ายอมรับถ้าเกิดอะไรที่มันไม่ดีเราก็อ๋อฉันทำมายอมรับมันซะแล้วเราจะค่อยๆไปด้วยการลงชีวิตถูกใช่ไหมคะ ใช่แล้ว บางทีเราก็พยายามเห็นคนอื่นเนี่ยเราก็โอ้เราสงสารเขาเนาะชีวิตเขาไม่รู้อ่ะคนไม่รู้อ่ะ ใช่แล้ว ค่ะขนาดเรายังก้าวผิดมาก่อนให้คนอื่นเขาผิดหรือเป็นดีไม่ได้ ใช่แล้ว ใช่ไหมเจ้าค่ะ คนที่ปฏิบัติมาถึงจุดนี้เขาจะเห็นว่าทุกคนเท่ากัน เพียงแต่ว่าคนที่หลงกับคนที่รู้เนี่ย มันอยู่กระบวนการหนึ่งคือคนที่เขาทำผิดเนี่ย เราจะเห็นว่าเขายังไม่รู้ และเราก็เป็นเหมือนเขามาอย่างเงี้ยคนที่ยังไม่รู้ก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะคือมันของใครของมัน มันจะเสมอภาคกันเลยว่า คือเราจะไม่มองเห็นว่าใครเลวเลย คือจะมองเห็นแต่ว่าเขายังไม่รู้เฉยๆเพราะคนที่รู้แล้วก็เขาก็ไม่ทำแล้วก็รู้ก็จะออกจากกรรมเหล่านั้นแล้วสิ่งนี้คือความรู้ที่สมบูรณ์ มันก็เลยว่าใครไม่เป็น เพราะว่ามันเหมือนกัน เราก็เป็นเหมือนเข้ามาอย่างเงี้ยแค่ให้โอกาสให้เวลาเขาหน่อย เราก็จะมารู้สึกตัวได้ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน โอกาสของคนในการเรียนรู้ก็ต่างกันออกไป ตรงนี้ ไม่มีเวลาแม้กระทั่งไปมองคนอื่นเลยจ้ะแค่มองเรื่องของตัวเองมันก็เต็มไปหมดแล้วอ่ะเราไม่อยากจะยุ่งกับใครแล้ว อยากจะพ้นทุกข์เร็วๆอาจารย์ก็เลยต้องฝึกให้แบบสันโดษจริงๆน้องชวนกลับบ้านเนี่ยอย่าว่าพี่เลยนะแล้วก็บอกแม่ว่าทุกเดือนเงินจะถึงกระเป๋าจุ่มเงินโอนเข้าบัญชีนะแต่ว่าคิดว่าลูกสาวคนยังวิเวกตรงไหนก็ได้หนูไม่อยากพูดกับคนไม่อยากออกไปไหนอะไรเนี่ยอยู่แต่ในบ้านเนี่ยหลวงตามาครั้งแรกหนูก็เลยขอให้หนูได้เจอหลวงตาดีกว่ากับพระอาจารย์ด้วยจะหนูว่าได้เจอแล้วก็เป็นบุญ สาธุสาธุสู้ต่อไปไอ้มดแดง ส่งกันบ้านเลยแหละจ้ะ บางทีทุกข์แล้วเราก็รู้แต่บางทีทุกข์มันเกิดแล้วมันดับไปแล้วค่อยตามรู้ทีหลังนี่ก็ใช่ใช่ไหมครับ ใช่สังเกตดูสิ่งหนึ่งนะความรู้ที่มันไม่ติดอยู่คือมันพ้น แต่ถ้ายังสงสัยอยู่เนี่ย มันติด แต่ความรู้เนี่ยถ้าเราเห็นปุ๊บแล้วมันขาดไปเลยนะมันมีคำพูดอะไรอะหายไปเลย คือความพ้นจากความสงสัย พ้นจากความพิเศษ พ้นจากความสงสัยรู้แล้วมันหายไปเลย เหมือนเราไม่รู้เรื่องเลยนั่นคือมันความรู้นั้นบริสุทธิ์สมบูรณ์ หมดสงสัยพ้นไปเลย พ้นไปเลย ไม่มีเครื่องติดใจเลยเนี่ยความรู้เป็นเนี่ยลองสังเกตดูตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเรายังสงสัยอยู่เนี่ยมันยังไม่เต็มภูมินะ ขออนุญาตสอบถามพระอาจารย์ปฏิบัติครับคือผมก็ภาวนากับตัวเองครับแล้วก็ช่วงแรกก็ใช้คำภาวนาพุทโธหลังจากที่จิตเริ่มสงบแล้วก็รู้สึกว่าคำภาวนาเป็นภาระ
ก็เลยอยู่กับลม อืม โดยที่เลิกภาวนาครับ อืม หลังจากที่อยู่กับลมได้คงที่ก็เกิดความรู้เด่นชัดขึ้นมา เลยใช้ความรู้เป็นอารมณ์ อืม แล้วก็เกิดความรู้ในใจก็เกิดความสว่างเบาสบาย อืม แล้วก็อยู่กับความว่าง อืม แล้วในขณะนั้นความคิดดับเหลือแต่ความรู้เฉพาะหน้าในสภาวะแบบนี้ครับ คือมันก็เกิดกับผมหลายครั้งแต่ว่าบังคับไม่ได้ บางวันเจริญบางวันเสื่อม อยากทราบแนวทางในการที่จะพัฒนาต่อไป อืม มันเป็นฐานของใจ เวลาที่เราปฏิบัติมาถึงตัวนี้ปุ๊บเราจะได้รับความสุขที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน มันก็จะติดอยู่ อยากเป็นก็ไม่เป็นบังคับให้เป็นหน้าที่เราก็คือสร้างโอกาสอย่างเดียว อยู่สร้างโอกาส แล้วก็ให้เฝ้าสังเกตความพอใจและความไม่พอใจ แต่เพราะว่าความรู้ไปเนี่ยมันจะลอกขึ้น ลึกขึ้นชัดขึ้น เริ่มจะคุยกับคนไม่รู้เรื่อง คนจะพูดเรื่องโลกจะรู้สึกเสียเวลา แต่ใครที่พูดตรงต่ออัตตธรรมมันจะขยับขึ้นมาแล้วก็สนใจในการเรียนรู้ตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมที่เราเคยทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เฝ้าสังเกตดูอารมณ์พอใจไม่พอใจนะ ในการปฏิบัติบางวันครับที่จิตใจมันไม่สงบครับทั้งที่เราอยากจะสงบแต่ว่าจิตมันก็ไม่สงบเห็นความคิดผุดแต่ว่าเราไม่ได้เป็นความคิด มันเลยเกิดความเข้าใจของเราเองว่าความคิดไม่ใช่เราไม่ได้เป็นคนคิด จิตไม่ใช่เราไม่ได้เป็นจิต มันเหมือนเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวรู้ อันเนี้ยเข้าใจถูกต้อง ใช่แล้วอันนี้คือสติมีกำลัง คนที่มีสติกำลังจะแยกออกมาดูความคิดแล้วเมื่อก่อนเราเป็นคนพามันพุทโธไม่ใช่เหรอพอมาพักหนึ่งใครมาพุทโธใครมาคิดใครมาร้องเพลงใครมาสวดมนต์สติมันขยับขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นตัวเนี้ยคือมันแยกออกนี่คือสติมีกำลังแล้วถ้าสติมีกำลังมากเนี่ยเห็นปุ๊บขาดเลยความคิดอารมณ์กำลังจะโกรธเห็นมันตั้งเขาหายไปเลยอันนี้คือสติมีกำลังเรียกว่ามหาสติแต่ตัวนี้มันค่อยๆมีกำลังขึ้นมันจะเห็นถูกต้องแล้ว พอเห็นแบบนี้ขออนุญาตตอนนี้อาจารย์พอเห็นแบบนี้ครับมันเลยมองว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเราไม่เคยรู้ว่าความคิดเหล่านี้ครับที่ผุดขึ้นไม่ใช่ของเรา แต่เราถือเอาว่าความคิดนั้นเป็นของเรามาโดยตลอด ดังนั้นการที่บุคคลอื่นหลงกระทำความผิด ก็เกิดจากความคิดที่ไม่ได้เกิดจากจิตแท้ๆของเขา ดังนั้นสัตว์อื่นก็ที่หลงทำผิด ก็เกิดจากความไม่รู้ในธรรมข้อนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ ใช่แล้วอันนี้คือตัวมันเลย คือเห็นความหลงที่ปกคลุมอยู่นั่นเอง ตัวนี้นะเห็นตัวนี้ได้เนี่ยโดยธรรมดาแล้วเนี่ยต้องมีครูบาอาจารย์ชี้ ถึงจะเห็นได้ ความหลงความหลงนี่คือสนิทที่สุดนะความหลงปกคลุมสนิทที่สุด เราจะเชื่อมันอย่างสนิทใจว่าเราคิด เราเป็นคนทำนั่น เราเป็นคนทำนี่ แต่พอสติเกิดขึ้นโอ้มันไม่ใช่เรา มันจะไปเห็นชัดตรงนี้ เข้าใจถูกต้องแล้ว เขาก็สังเกตบ่อยๆว่าที่ชอบที่สุดคือเห็นความไม่ดีของตัวเองนี่เยอะมากอะเอาไม่ดีปุ๊บเราก็จะค่อยๆว่าทีละนิดต้องทำอะไรตรงนี้เราไม่ดีเราก็ค่อยๆปรับใหม่เราจะไม่กลับไปทำอย่างนั้นอย่างเดิมหน้าเลยเราจะมานั่งดูบางครั้งเราเข้าข้างตัวเองทุกคนมันจะชอบเข้าข้างตัวเอง
แต่พอมานั่งพิจารณาเราต้องว่าต้องเป็นกลางเพราะเราเอากลางเป็นหลักถ้าเราเป็นเขาแล้วเขาเป็นเราเนี่ยจะชอบเสียงตัวเองอยู่คนเดียวแล้วมันสนุกอะแล้วเราจะสอนอยู่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เริ่มไปแล้ว ไม่ใช่กับอาจารย์คล้ายๆถ้าเราจะว่าใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมันตัวเราอ่ะมันก็ยังไม่ได้ดีอะไรเงี้ยหนูก็แบบอยู่เป็นตัวเอง แต่ก็ไม่ได้บ้าหรอกอาจารย์ เริ่มไป จะมีสติอ่อนว่าตัวเองดีขึ้นอยู่ มีคำถามจากทางบ้านนะครับอาจารย์ อ่าฮะได้คำถามเดียวเนาะได้เวลาแล้ว คำถามเดียว เอาคำถามเด็ดๆสักคำถามหนึ่งเอาคัดมา งั้นขออนุญาตเป็นคำถามของพระอดิศรนะครับกราบขอโอกาสพระอาจารย์ครับ ดวงตาเห็นธรรม เข้าใจหัวข้อธรรม บรรลุธรรมต่างกันยังไงครับ ดวงตาเห็นธรรม เข้าใจหัวข้อธรรม เข้าใจหัวข้อธรรม และบรรลุธรรมครับ มันใกล้เคียงกันนะ ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยก็คือเห็นความจริง แต่ความจริงก็มีหลายขั้น ขั้นเบื้องต้น ขั้นกลางขั้นสุด เข้าใจหัวข้อธรรมก็เกิดขึ้นจากการศึกษาใคร่ควรไตร่ตรองส่วนการบรรลุธรรมเนี่ยคือถึงธรรมคือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตัวนี้เหนือคำพูด ไม่มีคำพูดใดจะพูดคนเป็นก็ไม่สงสัยเนาะวันนี้ก็เอาเท่านี้แหละเนาะสมควรกับเวลาแล้วล่ะก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเธอญ สาธุ